วันนี้เราจะมาทำไก่ทอด KFC กันค่ะก็สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แฟนแก้วเจอมาจากในเน็ตนะคะแล้วเขาก็มารีเควสต์ว่าอยากให้แก้วลองทำสูตรนี้ดูเป็นสูตรของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแดนน่าจะชื่อแดนแหละเขาบอกว่าเขาพยายามจะรีเครทสูตรไก่ทอดของ KFC เนี่ยโดยเขาพยายามลองผิดลองถูกลองหาส่วนผสมที่ใส่แล้วจะรสชาติเหมือนกับไก่ทอดของ KFC มากที่สุดเขาใช้ระยะเวลาประมาณ18 เดือนเลยนะคะที่จะทดลองสูตรไก่ทอดของเขานะคะจนได้ออกมาเป็นไก่ทอดสูตรนี้ที่เขาแชร์ไว้ใน Twitter ของเขานะคะก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำตามสูตรเขาดูแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ก็ไม่ได้มีเหมือนเขาก็จะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะคะอย่างแรกที่เราต้องการนะคะตอนนี้แก้วเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็มีน่องไก่กับสะโพกไก่ด้วยนะคะที่เราเตรียมไปแล้ววันนี้เป็นน่องไก่กับสะโพกไก่อุณหภูมิห้องนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผสมแป้งที่ใช้ทอดไก่กันเลยโอเคอย่างแรกนะคะที่เราต้องทำคือเราต้องผสมตัวแบตเตอร์หรือคือเป็นตัวไว้ไปชุบสำหรับทอดนะคะอันนี้เขาใช้แป้ง5 ถ้วยค่อนข้างเยอะเลยสำหรับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเต็มสูตรหรือเปล่าเพราะ5 ถ้วยมันเยอะมากเลยอะแต่เดี๋ยวลองดูนะคะอันนี้1 ถ้วยแต่มันน่าจะทำแล้วเก็บไว้ได้แหละเพราะว่าน่าจะทำตามสูตรไปเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีไม่ดียังไงเนาะโอเคเยอะมาก5 ถ้วยนี่คือแป้ง5 ถ้วยนะคะก็แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ออริกาโน่ผสมกับไทยนะคะอันนี้เป็นออริกาโน่ผสมกับไทยที่ก็เอาไปตำมาแล้วมันก็จะค่อนข้างละเอียดหน่อยต่อไปนะคะ ginger powder คือขิงนะผงขิงอันนี้1 ช้อนโต๊ะนะคะต่อไป garlic powder คืผงกระเทียมที่ต้องมานั่งแปลอังกฤษเป็นไทยหัวแล้วก็แปลสับสนมากผงกระเทียม2 ช้อนโต๊ะนะคะผสมไปเลยมัสตาร์ดพาวเดอร์ผงมัสตาร์ดนะคะมันก็จะเป็นผงสีเหลืองแบบนี้ผงมัสตาร์ดก็1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะต่อไปเป็นพริกไทยดำกับพริกไทยขาวพริกไทยดำเขาใส่1 ช้อนโต๊ะพริกไทยขาวป่น2 ช้อนโต๊ะนะคะก็จะผสมกันไปเลยต่อไปเป็นผงพาปริก้านะคะ4 ช้อนโต๊ะแล้วต่อไปคือเกลือในสูตรเนี่ยเขาบอกว่าเขาใส่1 ช้อนโต๊ะแต่แก้วว่าสำหรับแป้ง5 ถ้วยกับเกลือ1 ช้อนโต๊ะเนี่ย proportion มันดูค่อนข้างจืดแก้วเลยเดี๋ยวจะเพิ่มเกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะคะอันนี้จะใส่เกลือตามสูตรไปก่อนนะคือ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ซีซอสเพิ่มไปอีก1/3 ช้อนโต๊ะนะคะโอเคตอนนี้ก็มีทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแก้วจะผสมเขาให้เข้ากันคือแป้งเยอะขนาดนี้คิดว่าน่าจะทำไก่ทอดได้อีกทั้งปีโดยที่ไม่ต้องผสมแป้งใหม่แก้วว่าเดี๋ยวแก้วจะผสมเกลือไปเพิ่มอีก1 ช้อนโต๊ะนะคะพอดีแก้วเป็นคนชอบทานไก่ทอดที่ค่อนข้างเค็มผสมไปอีกสัก1 ช้อนโต๊ะแล้วกันเพราะสำหรับแป้ง5 ถ้วยมันเยอะมากเลยนะมันคือแป้งเป็นโลอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเค็มไปก็ไม่เป็นไรแล้วก็กินได้แล้วก็ผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมโอเค
เสร็จแล้วนะคะแล้วในสูตรเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอาแป้ง3 proportion ของเจ้าตัวแป้งอันนี้ที่เราผสมไว้ไปผสมกับแป้ง self rising flour ซึ่งแก้วก็ไม่มีแล้ววันนี้แก้วก็จะทำเองเหมือนกันสูตรที่แก้วหามาในการทำ self rising flour นะคะก็เราเอาแป้ง1ถ้วยในทุกๆแป้ง1ถ้วยเราผสมเบกกิ้งพาวเดอร์ไปผสมผงฟูไป1ช้อนชา1 ครึ่งช้อนชานะคะกับเกลืออีกครึ่งช้อนชาก็เดี๋ยวเราจะมาผสมกันแล้วก็จะเอามาผสมกับแป้งอันนี้คือแก้วว่าเราจะไม่ใช้ทั้งหมดนะคะเราจะค่อยๆแบ่งมาใช้แล้วก็ผสมตามสัดส่วนกับของ self rising flour ที่แกบอกไปตะกี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาผสม self rising flour กันก็คือเป็นการผสมแป้งกับผงฟูนี่ก็เอากะละมังใหญ่ๆมาอีกกะละมังนึงนะคะเพื่อที่จะผสมแป้งที่ใช้สำหรับชุบไก่นะคะก็ก่อนอื่นเลยก็จะเอาแป้งสาลี1ถ้วยแป้งสาลี1ถ้วยนะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่ผงฟู1ช้อนชาครึ่ง1 ครึ่งช้อนชาใส่ไปเลยแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะแล้วเราก็ผสมให้เขาเข้ากันเหมือนกันให้ผงฟูกับแป้งเข้ากระจายเป็นทั่วๆเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเสร็จแล้วเราจะเอาแป้งอันนี้ที่เราผสมกับต่างๆไว้ก่อนหน้านี้นะคะใส่ไปในแป้งที่เราเพิ่งผสมกับผงฟู3ถ้วยค่อนข้างเยอะนะคะเท่ากับเรามีแป้ง4ถ้วยอยู่ในนี้แล้วก็เก็บแป้งก่อนนี่นะคะเหมือนเดิมเราก็ผสมให้เขาเข้ากันนะคะเดี๋ยวแก้วจะไม่เอาไก่มาชุบในนี้เลยนะคะแก้วจะค่อยๆแบ่งมามันจะได้ไม่เสียเพราะว่าดูท่าทางเราไม่น่าจะใช้หมดโอเคสำหรับตัวแป้งเสร็จแล้วนะคะวิธีการชุบไก่ที่เขาบอกเนี่ยคือเขาจะชุบแป้งแล้วก็ชุบไข่แล้วก็มาชุบแป้งอีกทีซึ่งเดี๋ยวแกจะมาเตรียมตัวไข่ที่สำหรับชุบด้วยไข่นั้นเขาเอาไข่ขาวนะคะผสมกับนมแต่เขาไม่ได้บอกไว้ว่าใช้ไข่กี่ลูกใช้นมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแกจะลองทำดูเองเดี๋ยวจะเอาไข่สัก2 ลูกก่อนผสมกับนมนะคะถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มเพราะมันไม่น่าจะยากมากเดี๋ยวก็จะทำ egg wash นะคะก็เดี๋ยวก็จะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะใส่นมในอัตราส่วนเท่ากันนะแล้วเราก็จะผสมเขาให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งอันที่เราผสมกับผงฟูไปแล้วมาใส่จานนี้ไว้สำหรับคลุกไก่นะคะก็ลองเอามา1 ถ้วยก่อน1 ถ้วยความจริงน่าจะพอนะแต่เดี๋ยวลองดูวันนี้แก้วใช้ไก่น่องไก่6 อันนะคะกับสะโพก2 อันเดี๋ยวเราจะมาชุบไก่กับแป้งกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเอาไปทอดก็ก่อนที่เราทอดเนี่ยเขาบอกให้เราวอร์มเตาอบไว้ที่80 องศาเซลเซียสนะคะเพื่อที่จะใช้ไว้สำหรับพักไก่ในระหว่างที่เราทอดไก่อันอื่นเขาไม่ได้บอกละเอียดมากนะสูตรแต่เขาบอกว่าให้ใส่ไก่ไปในเตาอบเพื่อเป็นการคุกแบตเตอร์เราก็ไม่ได้บอกว่านานเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าพอยต์ของการใส่ไก่ไปในเตาอบที่80 องศาเนี่ยมันคือช่วยให้แบบแป้งสุกเพื่อให้ไก่สุกหรือเป็นแค่การพักไก่ให้มันคลายร้อนอะไรสักอย่างซึ่งอันเนี้ยก็ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวก็จะลองทำตามที่เขาบอกในสูตรก่อนนะคะเราจะดูว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงไก่สุกไหมถ้าเอา
ไก่มาชุบกับแป้งแล้วก็ชุบกับบอชแล้วก็ชุบกับแป้งอีกทีนะคะก่อนที่จะไปทอดก็เอาไก่จุ่มไปในแป้งเลยอย่างนี้ให้ทั่วๆนะคะกดแป้งลงไปเลยพอเราจุ่มแป้งได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มาใส่วอชอีกทีแล้วก็กลับไปที่แป้งอีกรอบนะคะได้แล้วเดี๋ยวก็จะมาพักไว้ในถาดก่อนเอาไปทอดนะคะ เราก็ทำกับที่ไก่ที่เหลือทั้งหมดเลยจากที่ดูส่วนผสมมันใช้ส่วนผสมค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ซับซ้อนไม่ทำไม่ได้ยากมากนะคะอย่างมีไก่ทอดบางสูตรที่เขาแบบต้องมาแช่บัตเตอร์มิลค์ก่อนข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นทำยากเวลาเราคลุกแป้งครั้งที่2เราก็สามารถเอาแป้งกดลงไปให้มันไปจับกับตัวไข่ได้นะคะเราจะได้เลเยอร์แป้งที่หนาขึ้นเวลาทอดมันจะได้กรอบๆเดี๋ยวก็จะเติมแป้งอีกสักครึ่งถ้วยนะคะมันใกล้หมดแล้วมันมาติดอยู่ที่มือแก้วหมดเลยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแก้วจะเอาไก่ไปทอดนะคะเสร็จแล้วค่ะไก่ทอด KFC ของเรานะคะผลลัพธ์ออกมาแก้วพอใจมากๆเลยที่เติมเกลือเข้าไป1ช้อนโต๊ะทำให้มันรสชาติกำลังดีมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้เติมแก้วคิดว่าอาจจะจืดเกินไปนิดนึงแล้วก็ไก่ทอดสุกกำลังดีทอดไปประมาณ7นาทีนะคะก็ใช้อุณหภูมิในการทอดอยู่ที่160องศาแล้วสุกกำลังดีถือว่าผ่านนะคะสูตรนี้ก็ไปลองทำตามกันดูนะคะผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็อย่าลืมแชร์ให้แก้วดูด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แก้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะเสร็จแล้วที่เราลองไปชิมดูน่าจะปวดฉี่